นี่คือสุสานโซล่าร์เซลล์จริงหรือไม่ที่เขาบอกว่าแผงโซล่าร์เซลล์เก่าจะกลายเป็นขยะล้นโลกจริงๆแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเราติดตั้งกันมาแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณสัก11กิกะวัตต์ถ้าเทียบเป็นปริมาณน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณสัก600,000 ตันตึกใบหยก1ตึกน้ำหนักประมาณ200,000 ตันน้ำหนักตอนนี้ของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ประมาณ3ตึกใบหยกละ โอ้ที่เขาเคยมีความกังวลมีภาพออกมาว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยถูกกองทับถมกันแล้วก็จัดการยากแล้วอย่างนี้คนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยตกลงพลังงานสะอาดเนี่ยมันดีต่อโลกจริงไหมเพราะว่ามันเป็นขยะที่จัดการยากแบบนี้แล้วสรุปโซลาร์เซลล์รีไซเคิลได้ไหมเนี่ยทั้งหมด 100% เนี่ยเราก็สามารถคัดแยกแล้วก็กลับไปรีไซเคิลได้เนี่ยมากกว่า 99% The Recycle Series วันนี้จะพาไปดูกันว่าแผงโซลาร์เซลล์รีไซเคิลยังไงและนี่คือโรงงานของบริษัท Irradiance Solar เป็นโรงงานรีไซเคิลแผงโซลาร์เซลล์ในประเทศไทยนะฮะเราไปดูกันเลยว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยรีไซเคิลได้ไหมรีไซเคิลยังไงไปแต่ก่อนจะไปขอเลยครับถ้าสมมติชอบคอนเทนต์ดีๆมีความรู้แล้วก็สนุกแล้วก็ดีต่อโลกแบบนี้นะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ก้องกินกรีนให้ไปถึง100,000 Subscriber ไวๆหน่อยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยทูนะครับภูมิพัฒน์มงคลปรีดาชัยครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายซัพพลายเชนครับเป็นผู้ดูแลโรงงานรีไซเคิลแผงโซลาร์เซลล์แห่งนี้ครับบริษัท Irradiance ธุรกิจคือทำอะไรฮะรับบริการติดตั้งโซลาร์เซลล์ทุกรูปแบบให้กับทางหน่วยงานต่างๆรวมถึงโรงงานใหญ่ๆทั่วประเทศนะครับซึ่งลูกค้าเราก็จะมีตั้งแต่ FCG นะครับแล้วก็กัฟต่างๆบริษัทรายใหญ่ทั่วประเทศเราบริการดูแลติดตั้งให้หมดเลยจนถึงวันนี้ครับทาง Irradiance เนี่ยมีอายุ10 กว่าปีแล้วเราก็มีบริการตั้งแต่สำรวจออกแบบนะครับติดตั้งรวมถึงบริการหลังการขายด้วยครับรวมถึงวันนี้เราก็ติดตั้งมามากกว่า400 เมกะวัตต์แล้วครับทั้งในไทยและก็ต่างประเทศแสดงว่าแผงที่เราไปติดตั้งเนี่ยก็จะต้องมีรุ่นแรกๆที่ใกล้ที่จะหมดอายุแล้วถูกต้องครับที่จะต้องถึงขั้นตอนในการหาทางจัดการและรีไซเคิลตั้งแต่ประเทศไทยมีการนำโซลาร์เซลล์เข้ามาติดตั้งเนี่ยจนถึงทุกวันนี้ใช้คำว่าแผงยุคแรกๆเนี่ยก็ถึงกระบวนการที่มันจะต้องนำมารีไซเคิลละหรือแผงรุ่นแรกบางรุ่นบางตัวเนี่ยก็จะเริ่มมีเสื่อมสภาพไปบ้างแล้วครับพี่ก้องถ้าเราจะกลับไปดูสถิติก่อนเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยมีการติดตั้งโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเนี่ย 2,000 กว่ากิกะวัตต์แล้วก็ทั่วโลกเลยทั่วโลกทำให้มีการคาดการณ์ว่าเป็นอีก20 ปีข้างหน้าเนี่ยเอาเฉพาะของปีที่แล้วที่ติดตั้งไปเนี่ยมันจะทำให้เกิดขยะที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมากถึงประมาณ 60-80 ล้านตันแล้วผมก็จะเห็นคนบอกในโซเชียลว่าติดโซลาร์เซลล์เนี่ยแล้ววันหนึ่งมันหมดอายุจำนวนมากๆเนี่ยจะเอาไปไหนเป็นขยะกองทับถมบนโลกแน่เลยถึงจุดที่แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเสื่อมอายุแล้วเนี่ยเราจะยังไงกับมันต่อทำให้วงจรของโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นซีโร่เวสต์จริงๆซึ่งเมื่อก่อนเรามองว่าโอเคในส่วนของการติดตั้งเนี่ยเป็นพลังงานสะอาดแต่เมื่อเลิกใช้งานแล้วล่ะคนก็จะมากังวลแล้วล่ะเฮ้ยแล้วขยะเราจะไปไหนเราจะจัดการกับมันอย่างไรคือเราอ่ะมีบริการ repowering plant ให้กับลูกค้าเมื่อก่อนแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยต่อ1แผงเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้แผงในตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก700 วัตต์ต่อแผงซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ200 วัตต์แปลว่า1แผงมันรับไฟได้ครึ่งนึงสมมติพี่ก้องติดไปเมื่อ10 ปีที่แล้วถ้าพี่ต้องจะติดที่กำลังติดตั้งเท่าเดิมสมมติติดตั้งทัก1 เมกะวัตต์ใช้พื้นที่ประมาณ 1,000 ตารางเมตรปริมาณพื้นที่เนี่ยคือจะลดลงหายไปครึ่งนึงถูกไหมครับเพราะว่าเดิม200 วัตต์ใหม่มันเป็นครึ่งนึงวันนี้มัน700แล้วกลายเป็น3 เท่าไปแล้วถ้าเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นผลิตไฟเท่าเดิมเลยเราจะใช้พื้นที่แค่ครึ่งเดียวแล้วน้อยลงพอการมีการ repowering plant เนี่ยทั้งตัวแผงตัวอุปกรณ์ต่างๆทางบริษัทผมเองก็จะรับตั้งแต่ปรับปรุงให้มันดีขึ้นแปลว่าอะไรแปลว่าบางแผงก็เสื่อมสภาพแล้วบางแผงก็เสียแล้วทำให้ใช้ว่าประสิทธิภาพในการผลิตไฟเนี่ยมันน้อยลงพอมันน้อยลงมันคือเสื่อมสภาพแล้วต่อมาก็คือทางบริษัทผมเองก็เห็นโจทย์ตรงนี้ว่าโอเคเราก็จะแผงตรงนี้ใช้คำว่ากลับมารีไซเคิลได้อีกทีนึงเปลี่ยนแผงใหม่ให้เอาแผงเก่ามาจัดการให้ถูกต้องคุณก็สบายใจว่าแผงเราไม่ได้ไปเป็นพิษเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม
นี้ผมอยู่กับพี่ฤทธิ์นะครับผม ครับผม และตรงนี้เป็นพื้นที่เก็บแผงโซลาร์เซลล์เก่าที่เตรียมจะมารีไซเคิลที่นี่ ใช่ครับก็คือแผงที่ขนส่งมาเนี่ยจากจังหวัดต่างๆนะครับ ครับ ก็จะมารวมแล้วก็มาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อืม ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลของเรา ครับ นะ นี่ ครับ เห็นว่าเขียนว่าเพชรบุรี ใช่เพชรบุรี2 อ่า เพชรบุรี2ก็เป็นล็อต2นะครับ ครับ จะมีเพชรบุรี1นะครับ ครับ อยู่ฝั่งทางโน้นก็เอามาหลายรอบแล้วเหรอ ใช่ครับใช่ครับ โอ้ มาหลาย เพชรบุรีนี่ถนนเพชรบุรีหรือว่าจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีครับ โอ้แสดงว่ามาจากหลากหลายจังหวัดเลย ใช่ครับ ที่นี่รับ จก มาจากที่ไหนบ้างครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นแถบภาคกลางครับ ครับ แล้วก็จะมีส่วนบางส่วนก็มาจากทางภาคตะวันออกบ้าง ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็จะเป็นแถบภาคกลางที่จะทำเป็นโซลาร์ฟาร์ม ครับ นะครับที่เขาจะมีแผงแตกแผงเสียที่มีอยู่ใน โอ้ แพลนของเขาจะมีการขนส่งนะครับ ครับ เข้ามาให้เรา ครับผม ที่นี่ สภาพของแผงมาที่นี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยนะฮะ ได้ครับ นี่เพชรบุรี1นะครับส่วนใหญ่นี่เก่าๆนี่อายุเท่าไหร่ครับที่มาเด็กที่นี่ ถ้าเก่าสุดเนี่ยอยู่ประมาณสัก 12 ปี โอ้โห จริงๆ จะมีแผงที่ใหม่กว่า 12 ปีด้วย ก็จะเป็นแผงแบบ 6 ปี 7 ปี 8 ปี พวกเนี้ยก็มีเหมือนกัน อาจจะเป็นแผงที่เกิดดีเฟกต์ก็คือแผงเสียแผงแตก ครับ นะครับ จริงๆ ยังไม่ได้หมดอายุ แต่ว่าแผงแตกก่อนนะครับ เขาก็ลูกค้าก็มีการเปลี่ยนแผง ครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ แต่อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเห็นเนี่ยจะมีรอยแตกละปัญหาอย่างหนึ่งที่อาจจะมองไม่เห็นเราเรียกว่าไมโครแครกเกิดจากการกระเทาะหรือการกระแทกบางอย่างนะครับทำให้ตัวแผงเนี่ยเกิดการแตกด้านในเซลล์ทำให้การผลิตไฟฟ้าเนี่ยผลิตได้ไม่ดีรอบๆจุดที่แตกอะครับจะเป็นจุดที่สะสมความร้อน เราตีว่าเป็นแผงที่เสียเหมือนกันนะครับไม่สามารถใช้งานได้ ครับผม นะครับ อันนี้เรียกว่าแตกแล้ว อันนี้เรียก และ ว่า อันนี้เรียกอะไรนะครับ ถ้าอันนี้เรียกแตกอันนี้เรียกอะไรฮะโอ้โห อันเนี้ย มาเป็น น่าจะ แผ่นแยกชิ้นส่วนเลย ใช่ครับคือต้องบอกว่าลูกค้าบางกลุ่มเนี่ยเก็บแผงไว้นานมากๆนะครับจนตัวแผงเนี่ยแทบจะหลุดออกจากเฟรม ครับ นะครับบางไซต์งานเนี่ยเราไปเห็นเนี่ยก็คือตัวแผงเนี่ยแทบจะอยู่ใต้ดินไปแล้วนะครับก็คือเขาวางทับสะสมกันนาน อ๋อถอดออกมาแล้วไม่ได้ใช้งานแล้วแต่ว่า ใช่ เก็บรักษา ๆ ใช่ใช่ โอ้ บางทีเขาก็ไปเก็บไปวางไว้ อืม นะครับเรียกว่าหาทางออกไม่ได้ ครับ สำหรับโรงงาน ครับ บางโรงงานเนี่ยมีจำนวนเยอะมากๆ จนต้องไปเช่าโกดังเก็บ เพื่อเก็บโซลาร์เซลล์ที่เสียแล้วไม่ใช้แล้ว ใช่ใช่ครับ แต่สงสัยถามต่อที่พี่นิดบอกเมื่อกี้อย่างหนึ่งคือ เวลาเขาเสื่อมสภาพเขาเก็บไว้เขาหาทางออกกันยังไงครับปกติแล้วคือมันมีอะไรบังคับไหมว่าจะต้องส่งมารีไซเคิลเนี่ย โอเค อืม เอาโดยปกติก่อนนะครั ครับ บ ปกติเนี่ยแผงแผงตัวโซลาร์เซลล์เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการเสียเนี่ยเราจะต้องมีการนำไปฝังกลบนะครับเป็นการกำจัดขยะประเภทหนึ่งนะครับเป็นขยะมีพิษนะครับซึ่งตอนเนี้ยประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้มีกฎหมาย ครับ ครอบคลุมชัดเจนเรื่องของการรีไซเคิลแผงโซลาร์เซลล์ ครับ นะครับแต่ว่าเราก็ได้มีการประเทศไทยมันมีการร่างตัวกฎหมายฉบับนี้มาระยะเวลาค่อนข้างนานแล้วเริ่มตั้งแต่ปี 58 แล้ว ครับ นะครับก็มีการร่างกันต่อมาเรื่อยๆนะครับซึ่งเข้าใจว่าในระยะเวลาไม่นานเนี่ยครับก็จะมีกฎหมายแยกเฉพาะออกมานะครับเรื่องของการรีไซเคิลแผงโซลาร์เซลล์ ครับ คือต้องบอกว่าแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไม่เหมือนกับขยะอิเล็กทรอนิกส์อื่น ครับ ๆนะครับแผงโซลาร์เซลล์ ถือว่าเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม ถือว่าเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ประเภทหนึ่ง ครับ นะครับแต่ว่าตัวแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะมีเรื่องของตะกั่วซึ่งเป็นโลหะหนักนะครับอยู่ในแผงโซลาร์เซลล์ด้วย ถ้าเกิดว่าเราเอาไปฝังกลบเนี่ยในปริมาณมากๆเนี่ย ครับ ก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเรื่อง ฝังกลบที่พี่นิดว่าคือเป็นไม่ใช่ฝังกลบขยะมูลฝอยของชุมชน เป็น ครับ ฝังกลบเฉพาะสำหรับขยะอุตสาหกรรม ใช่ใช่เป็นขยะอุตสาหกรรม แต่ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรอยู่ดี ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร เพราะว่า ในการหาทางออกให้เขา ใช่ครับ เพราะว่าก็จะมีเรื่องของน้ำเซาะดินต่างๆนะครับที่จะไหลผ่านโลหะหนักพวกนี้ ลงไปสู่ดินลงไปสู่แหล่งน้ำปลาต่างๆ ที่เราเลี้ยงไว้อะไรพวกเนี้ยเราก็เอามาทานอย่างเงี้ยครับก็จะมีโลหะหนักผสมสุดท้ายแล้วเนี่ยผลกระทบพวกเนี้ยก็จะย้อนกลับมาสู่เรา เดี๋ยวคิดว่าน่าจะเริ่มมีกฎหมายมาบังคับแล้วผู้ที่อยากจะกำจัดแผงโซลาร์เซลล์ ครับ จะต้องกำจัดอย่างถูกต้อง ถูกต้องครับ ซึ่งวิธีนั้นก็คือการรีไซเคิล ใช่ครับ พี่นึกทราบไหมว่าประเทศไทยเรามีแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย
เยอะแค่ไหนแล้ว ครับ ที่จะใกล้หมดอายุนี่มันเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ย ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ จริงๆ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ย อืม เราติดตั้งกันมาแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 11 กิกะวัตต์นะ ข ครั อบ งไทยเรา ของไทยเรา 11 กิกะวัตต์ เย เนี่ย อะไหมอ่ะผมไม่รู้ ถ้าเทียบเป็นปริมาณน้ำหนัก อืม นะครับ มันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 600,000 ตัน ครับ 600,000 ตันเนี่ย 600,000 ตันเนี่ยถ้าให้เห็นภาพง่ายกว่านั้นนะครับ ก็คือตึกใบหยก 1 ตึกนะครับ น้ำหนักประมาณ 200,000 ตันนะครับ อืม น้ำหนักตอนเนี้ยของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ประมาณ 3 ตึกใบหยกละ โอ้โห นะครับ โอเคเห็นภาพเลยเปรียบเทียบอย่างนี้ จริงๆเนี่ยมีการคาดการณ์นะครับไว้ว่าจะหมดอายุเนี่ยประมาณปี 2050 นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแผงเนี่ยหมดอายุเร็วกว่าที่คาดการณ์ไว้นะครับ ครับ ก็คิดว่าน่าจะประมาณสักปี 2035 เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าตัวแผงเนี่ยจะ อืม เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็จะมีแผงสะสมเนี่ยถ้ารวมๆก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5-6 ตึกใบหยกแล้ว กลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยก็เริ่มมองหาเรื่องของการรีไซเคิลแผงโซลาร์เซลล์ ถ้าที่โรงงานที่ Irradiance เนี่ยรับมารีไซเคิลเนี่ยเยอะแค่ไหนฮะ แผงที่เรารับมารีไซเคิลเนี่ยถ้าพูดถึงกำลังการที่เราจะรีไซเคิลได้แล้วกันนะครับวันหนึ่งเนี่ยเรารีไซเคิลได้เนี่ยชั่วโมงละ 50 แผง โอเค 1 วัน 8 ชั่วโมงเนี่ยก็คือเราจะรีไซเคิลได้วันหนึ่งประมาณ 400 แผง โอ้ครับ 400 แผงถ้าตีเป็นเดือนเนาะก็เลขกลมๆก็ประมาณ 12,000 แผง ครับ นะครับปีหนึ่งก็ประมาณ 140,000 แผง โอ้ 140,000 แผง ก็คือเตรียมไว้รับกับสเกลที่เดี๋ยวมันจะมาอีกเยอะแน่นอน ใช่ครับ เลย ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆ สเกลที่เรารับเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าตัวแผงโซลาร์เซลล์ที่มีอยู่ในตลาดตอนเนี้ย ครับ มันมีจำนวนมากมายมหาศาล และตอนนี้เราก็ตามแผงโซลาร์เซลล์เก่าเข้ามาในโรงงานและมาอยู่กับพระเอกของที่นี่นะฮะพี่บีสวัสดีครับผม ครับ สวัสดีครับ พี่บีแนะนำตัวหน่อยครับ ครับ ผมชื่อธาราวุฒินะชื่อเล่นชื่อบีนะ เป็นผู้ดูแลเครื่องจักรรีไซเคิลชุดนี้นะครับ อันนี้คือโรงงานที่จะรีไซเคิลแผงโซลาร์เซลล์ใช่ไหมครับ ใช่ครับ มากองวางอยู่อย่างนี้ ตอนนั้นนี่จะมีแผงใช่แผงที่ว่าเราจะนำเข้าเครื่องจักร โดยหลักการแล้วเนี่ยวิธีการรีไซเคิลโซลาร์เซลล์ ครับ มีหลายวิธีไหมพี่ หลักๆก็มีอยู่ราวๆ2-3 วิธีชนิดแรกก็คือการบดย่อยและคัดแยก แบบที่ 2 ก็คือการเอาไปเผาและคัดแยกออกมา ซึ่งของไทยเราเนี่ยจะเป็นแบบแรกก็คือบดย่อยและคัดแยกออก บดย่อยและคัดแยกออกงั้นขั้นตอนมีอะไรบ้างครับผม ครับ อันนี้เรายืนอยู่ที่จุดแรกเลยไหม ใช่ครับจะเป็นการโหลดดิ้งแผงเข้าเครื่องจักร ครับ นะครับจะมีในส่วนของตัวลิฟติ้งในการที่จะเสิร์ฟแผงขึ้นไป อืม เพื่อที่จะให้ถึงระยะที่โรบอทสามารถยกแผงเข้าเครื่องจักรไปได้ทางเราเนี่ยแค่มีการเอาโฟล์คลิฟต์เนี่ยยกแผงทั้งเลนขึ้นเครื่องจักรเราไม่ได้เอาคนยกเข้าเครื่อง โอ้ครับก็คือทุ่นแรงคนเพื่อความ ใช่เพื่อความรวดเร็วด้วย เราก็จะเห็นเป็นแบบหุ่นยนต์เป็นแขน ใช่ ยกขึ้น ครับ ไปทีละแผ่นทีละแผ่นอย่างนี้ ครับก็จะเห็นจากภาพเมื่อกี้ที่ลงมาจากรถเราจะมีการตัดสายบางส่วนออกแล้ว ครับ เพื่อที่ว่าเราสามารถเข้าเครื่องได้เลยโดยไม่ต้องมาคัดแยกสายไฟออก ผมเห็นว่าเขาตัดตั้งแต่อยู่บนรถเลยก่อนที่จะขนลงมาที่ ใช่ ที่โกดังเก็บ ใช่ครับ อ๋อ แพ็คขึ้นพาเลทไว้ประมาณ30 แผงเพราะเครื่องจักรเรารับได้ช่วงประมาณ ครับ หลังจากนั้นก็จะผ่านใส่ชุดสายพานมาเขาจะมีก้านดำๆเนี่ยเป็นตัวที่จะปรับโพซิชันให้แผงตรงกับเครื่องจักร ครับผม หลังจากนั้นก็วิ่งผ่านตัวชุดนี้เขาจะมีตัวกล้อง 3D สแกนอยู่ด้านในในการที่จะสแกนขนาดแผงแล้วก็ตำแหน่งของจังชันบ็อก ครับ เพื่อที่จะสามารถถอดตัวจังชันบ็อกได้ ทำไมต้องสแกนล่ะพี่ขนาดมันไม่เหมือนกันทุกอันตำแหน่งมันไม่เหมือนกัน ขนาดแผงแต่ละรุ่นจะไม่เท่ากันครับ ต้องใช้เครื่องนี้เขาอ่านก่อน ใช่ครับถ้าไม่มีเครื่องนี้เราจะต้องเมนูทำงาน ซึ่งจะใช้เวลาในการทำงานเยอะ แต่เครื่องนี้เขาจะอ่านให้ แล้วเขาก็จะบอกเครื่องต่อๆไปว่าเฮ้ยแผงเนี้ยไอ้นี่มันอยู่ตำแหน่งนี้ขนาดมันเป็นแบบนี้ ใช่ครับใช่เพื่อในการที่จะถอดจังชันบ็อกง่ายแล้วก็รื้อเฟรมได้ง่าย จันชั่นบ็อกซ์คืออะไร จะเป็นในส่วนที่ว่ารับไฟฟ้ามาจากตัวเซลล์แล้วออกมาเป็นไปใช้งานนะ ครับผม ตัวนี้จะติดอยู่ด้านหลัง ครับ ซึ่งเวลาแผงเข้ามาตัว 3D สแกนจะรู้ว่าบล็อกตัวนี้ติดอยู่ที่ตำแหน่งไหนของแผง ครับผม หลังจากนั้นตัวมีดตัวเนี้ยก็จะวิ่งไปหาตรงตำแหน่งที่ตัวบล็อกอยู่แล้วเขาก็จะครอปขึ้นมายกลงมา แล้วก็มาหย่อนลงตะกร้านี้เป็นแยกออกมาใช่ แล้วพอออกมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเราทำไงต่อครับ เราต้องมาแกะอีกไหม ก็จะมีผู้ที่ว่าจะเอาไปใช้งานต่อเอาไปคัดแยกอีกทีนึงครับ คิดว่าในนี้ก็น่าจะมีวงจร หลักๆก็จะมีพลาสติกแล้วก็มีแผงวงจรด้านใน แต่อันเนี้ยไม่ทิ้ง มี ใช่ คน ครั รับไป ไม่ทิ้งมี เป็นขยะ ใช้ อิเล็ ได้ ก ต่ ท อ รอนิกส์อีกประเภทหนึ่ง ใช่ครับ ชิ้นส่วนแรกออกไปแล้วจังชั่นบ็อกซ์เสร็จปุ๊บไปไหนต่อฮะ หลังจากนั้นก็จะผ่านสายพานมาที่เครื่องชุดนี้ ครับ เครื่องชุดนี้จะเป็นตัวแยกเฟรมอลูมิเนียมออก จะเห็นว่ามันจะมีด้านสั้นและด้านยาว อ่า
ครับ จะเห็นว่าตอนแรกมันอยู่ทางด้านนี้พอเราเลาะเลือกออกมาแล้วมันก็จะเป็น กรอบ ใช่ กรอบของมันแงะออกตรงนี้ อันนี้คืออลูมิเนียมเลย ใช่ครับ เป็นเกรดที่สามารถเอาไปทำอะไรได้ไหมพี่ เอาไปรีไซเคิลต่อครับ โอเค นี่ออกมาอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะครับ ต่อมาครับผม พอผ่านจากชุดนี้มาแล้วจะเห็นในภาพจะสังเกตได้ว่าจะเหลือแต่ตัวแบ็กชีทจะเป็นแผ่นด้านหลังของ ครับ ตัวแผงโซล่า เรียกอะไรนะ แบ็กชี แบ็ ท กชีทใช่ครับด้านหลังจะเห็นว่าจะมีเป็นสีขาวแต่จริงๆแล้วด้านล่างจะเป็นแก้ว ซึ่งถึงขั้นตอนนี้เราต้องการเอาแก้วออกก่อน แก้วคือกระจกที่เคลือบอยู่ข้างหน้าใช่ไหม ใช่ครับ อ่า แผงจะคว่ำหน้าเข้ามา โอเค หลังจากนั้นมาถึงเครื่องนี้ครับจะทำการลอกแก้วตัวแก้วออกที่เป็นการขูด อ๋อเหรอฮะ ใช่ครับเนี่ยจะเห็นใบมีดอยู่ด้านใน ขูดแก้วออก ขูดกระจกออก ใช่ครับให้เหลือแต่ตัวแผงที่เป็น EVA ซิลิคอนแล้วก็แบ็กชีทพลาสติกด้านหลัง มาในลักษณะเป็นยังไงครับ เป็นผง เป็น เลยมันแตกเป็น มี เกล็ดเลย ใน3ขนาดก็จะมีเป็นเม็ดใหญ่เม็ดกลางเม็ดเล็กแล้วก็เป็นผงด้วย ก็จะมีผู้รับซื้อเอาไปเหลาใหม่ เขาเอาไปทำอะไรครับพี่ ซึ่งในธุรกิจจริงๆแล้วพวกถ้าเป็นเม็ดแก้วอะไรส่วนใหญ่เขาสามารถเอาไปหลอมแก้วได้ ครับ เอาไปทำเคลือบกระเบื้องได้แล้วก็อื่น เอามาเป็นขวดแก้วได้ไหม ๆได้ครับได้ อ่า แต่ว่าต้องไปผ่านการหลอมใหม่ อ๋อครับ หลังจากนี้คือตรงนี้จะมีการคัตติ้งจะสังเกตว่าเป็นแผ่นยาวๆมาเราจะมีการซอยออกเป็น 7-8 แผ่น เพื่อที่จะสามารถขึ้นรางไปได้แล้วก็มาลงที่เครื่องชุดนี้เครื่องชุดนี้จะทำการย่อยแผงที่เป็นขนาดแผ่นใหญ่ๆเนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆเสร็จก็จะส่งต่อไปที่เครื่องสุดท้าย แผงที่ว่านี้ประกอบด้วยอะไรบ้างฮะ พลาสติกด้านหลัง EVA ที่เป็นยางด้านใน ยาง มี ซิลิ พลาส คอ ติ น กมียาง ซิลิคอน แล้วก็มีทองแดงในด้วย มีทองแดงด้วย ใช่ครับ อ๋อครับผม ที่เห็นกดโหลดที่ตั้งโชว์อยู่ก็จะมีตัวผงแก้ว อืม ผงแก้วนี้ออกมาจากเครื่องเมื่อกี้ที่เราคุยไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้คือขนาดนี้เลยใช่ไหมที่ ใช่ครับเป็นที่ออกเป็นขนาดนี้เลยเป็นเม็ดใหญ่ ต่อมาครับ ซิลิคอนคืออะไรอ่ะ ซิลิคอนคือก็เป็นตัวเซลล์ที่อยู่ในตัวแผงตัวนี้จะมีคนรับซื้อไปอยู่ครับ อืม อาจจะเอาไปทำพวกทำซิลิโคนไปหลอมใหม่เพื่อเอาเงินออกมา มันมี ครับ สารเงินในนี้ด้วย ครับ เพราะในนี้จะมีมิกซ์มาทั้งซิลิคอนแล้วก็ทองแดงด้วย อ๋อโอเคครับ ครั มี บ ซิลิคอน แล้วก็อันนี้โหหนักอึ้งเลย อันนี้ทองแดง โหหนัก อันนี้น่าจะขายได้ราคาดีเลยใช่ไหมครับ เป็นกิโลก็เกือบเท่าสายไฟถ้าจะเห็นว่ามันมีนิดเดียวก็จริงแต่หนักกว่า ครับ เพราะมวลมันแน่นกว่า โอเคงั้นผมกลับบ้านก่อนนะฮะ โอ้ไม่ได้ครับ ไม่ได้เขาเดินจะถึงบ้านแล้ว ข้ามช้าไปหน่อย และสุดท้ายผงพลาสติก ตัวนี้จะมาจากทางแผ่นแบ็กชีทด้านหลังที่เป็นสีขาวที่เห็นอยู่ ตัวนี้ถูกบดออกมา เอาไปทำอะไรได้ครับพี่ผงพลาสติกนี่ ตัวนี้ก็ไปหลอมเป็นตัวเม็ดพลาสติกใหม่นะ เป็นพลาสติกประเภทอะไรนะฮะ EVA ฮะ EVA Fun Fact ครับ แผงโซลาร์เซลล์แบบนี้เปลี่ยนแสงอาทิตย์มาเป็นไฟฟ้าให้เราได้ยังไงเดี๋ยวเราจะให้พี่ฤทธิ์นะครับ อธิบายให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ ภายในเวลา 5 วินาที ได้ครับ ไหวไหมทันเหรอ ไม่ทันแล้วครับ5 วิ โอเคเอาแบบเคลียร์ๆเข้าใจง่ายๆให้น้องๆเข้าใจกันหน่อยครับ ได้ครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับใช้ปรากฏการณ์เรียกว่าโฟโตโวลตาอิกในการที่จะเปลี่ยนแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ครับ โดยแสงอาทิตย์เนี่ยจะมาตกกระทบที่แผงโซลาร์เซลล์นะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะเกิดเป็นอิเล็กตรอนเล็กๆนะครับเกิดขึ้นบนแผงโซลาร์เซลล์หลังจากนั้นเนี่ยอิเล็กตรอนเนี่ยจะวิ่งนะครับบนเส้นสีขาวๆที่เราเห็น ครับผม ตรงนี้นะครับ เล็กๆเนี่ยนะฮะ ใช่ครับ ทีๆเนี่ยนะ ใช่ครับ อ๋อครับ เส้นพวกเนี้ยเราเรียกว่าบัตรบาร์ ครับ นะครับอิเล็กตรอนเนี่ยจะวิ่งมารวมกันนะครับสุดท้ายเนี่ยอิเล็กตรอนทั้งหมดทั้งแผงนะครับก็จะมารวมกันอยู่ที่บัตรบาร์ตัวใหญ่เส้นใหญ่ตรงนี้ เส้นเล็กๆนี่คือถนนของเขาเหรอฮะ ใช่ครับ ถนนของอิเล็กตรอน ใช่ครับ ไม่ได้เป็นลายธรรมดาเฉยๆนะ ไม่ได้เป็นลายธรรมดา เป็น เฉย ที่อิเล็กตรอนวิ่ง ๆใช่ครับ จากเส้นเล็กๆ มารวมเป็นเส้นที่หนาขึ้นหน่อย ใช่ครับ หนาขึ้นมาอีก ใช่ครับ และนี่คือ ก็ ถนนหลัก ถนนหลักของเขาแล้วเราก็จะรวมอิเล็กตรอนทั้งหมดนะครับเราก็จะมารวมกันอยู่ที่ถนนใหญ่ตรงนี้ แล้วเราก็จะเข้าไปสู่ตัวเราเรียกว่าจังชันบ็อกนะครับที่อยู่ด้านหลัง จาก ครับ ข้างหน้าทะลุมาข้างหลังได้เลย ใช่ครับจังชันบล็อกเนี่ยก็จะเป็นตัวที่รวบรวมกระแสไฟแล้วก็ปล่อยกระแสไฟมาที่สายนะครับก็จะมีขั้วอยู่นะครับทั้ง 2 ด้านนะครับเราก็จะต่อแผงโซลาร์เซลล์จากขั้วตรงนี้นะครับเราก็จะรวมแผงกันนะครับพอรวมจำนวนแผงกันเยอะๆเนี่ยก็จะได้กระแสไฟฟ้าที่ใช้เพียงพอต่อการใช้ไฟฟ้าของเรา ครับผม ครับ วัตถุดิบอะไรที่เปลี่ยนจากแสงอาทิตย์ให้เป็นอิเล็กตรอน ในแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่เราเห็นนำตรงเนี้ยเราจะใช้ธาตุนะครับเรียกว่าซิลิคอนนะครับซิลิคอนเบสอันเนี้ย ครับ จะ
เวลาแสงอาทิตย์มาตกกระทบนะครับ ครับ ก็จะใช้ปรากฏการณ์ก็คือจะเป็นโฟตอนนะครับโฟตอนเนี่ยจะมาผลักอิเล็กตรอน ครับ ให้เกิดขึ้นบนแผงโซลาร์เซลล์อิเล็กตรอนก็จะมาเข้าสู่ตัวบัตรบาร์ ครับ นะครับแล้วก็จะวิ่งมารวมกัน นี่นะฮะเส้นเหล่านี้คือถนนของน้องอิเล็กตรอนนะครับวิ่งมารวมกันแล้วก็มาเข้าที่จังชันบ็อกซ์ ใช่ครับ ไปตามสายไฟ ใช่ครับ เข้าอินเวอร์เตอร์ ใช่ครับ เกิดเป็นไฟฟ้าให้เราได้ใช้กัน ใช่ครับ ถ้าชอบกดหัวใจขึ้นมาให้พี่ฤทธิ์หน่อยครับนี่คุณครูฤทธิ์ ขอบคุณครับขอบคุณครับ และห้องนี้ครับก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าชิ้นส่วนต่างๆ ที่ถูกถอดแยกออกมาจากแผงโซล่าร์มากองแยกเป็นประเภทต่างๆ ไว้เป็นระเบียบเลย ครับ มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวให้พี่ฤทธิ์ทวนอีกทีหนึ่ง ได้ครับก็ที่เราได้มานะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ อลูมิเนียมส่งไปไหน อลูมิเนียมเนี่ยเราก็จะเป็นการส่งขายนะครับ ครับ เป็นขั้นตอนการรีไซเคิลตามปกตินะครับของ ครับ อลูมิเนียมทั่วๆไป เวลาเราขายอลูมิเนียมเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมที่เป็นเกรดที่ใช้ในอุตสาหกรรมอยู่แล้วนะครับ โอเครับผม แล้วก็ รีไซเคิลได้100%ใช่ครับรีไซเคิลได้ 100%ถัดมาก็จะเป็นส่วนของตัว junction box นะครับ junction box เนี่ยก็จะมีตัวพลาสติกนะครับแล้วก็มีโลหะนะครับตัวโลหะนำไฟฟ้าอยู่ด้านในนะครับซึ่งอันเนี้ยเราจะขายเป็นทั้งตัว junction box เลยนะครับก็จะมีบริษัทที่ไปรับแยกนะครับตัวพลาสติกกับตัวโลหะกันออกมาอีกทีหนึ่งนะครับถัดมาก็เป็นส่วนของตัวผงซิลิคอนนะครับผงซิลิคอนเนี่ยเราจะไปใช้ในอุตสาหกรรมหลอมเหล็กนะครับอุตสาหกรรมเหล็กกล้า ซึ่งตัวผงซิลิคอนเนี่ยจะทำให้ตัวเหล็กเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับส่วนถัดมาก็จะเป็นแก้วซึ่งแก้วเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบที่เราได้มากที่สุดนะครับถึงประมาณ 70% เลย ตอนนี้เรามีไบเออร์มารับนะครับแล้วก็ไปทำขวดนะครับเป็นขวดแก้วนะครับที่เราใช้กันนะครับซึ่งทางไบเออร์เนี่ยเขาก็ยินดีที่จะรับทั้งหมด เพราะว่าแก้วที่ได้เนี่ยสามารถนำไปหลอมแล้วก็ไปทำขวด ซึ่งประหยัดพลังงานมากกว่าการหลอมที่มาจากทรายนะครับลดค่าพลังงานในการหลอมด้วย แล้วก็ได้กลับมาเป็นขวดที่เราใช้กันส่วนอื่นๆนะครับส่วนอื่นเป็นทองแดงนะครับก็อันนี้เข้าสู่กระบวนการหลอมนะครับแล้วก็เอาไปเป็นวัตถุดิบเป็นทองแดงเป็นโลหะตั้งต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนตัวผงพลาสติกเนี่ยอันนี้ก็จะไปกลับไปสู่เป็นเม็ดพลาสติกนะครับเราก็เอามาฉีกขึ้นรูปเอาไปทำเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นพลาสติกทั้งหลายนะครับที่เราใช้กันส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของผงฝุ่นหรือผงที่ไม่ได้มีการคัดแยกนะครับซึ่งอันนี้จะมีสัดส่วนเนี่ยอยู่ที่สักประมาณ 0.1% นะครับซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมากๆตรงเนี้ยเราก็นำไปฝังกลบนะครับก็เป็นการคัดแยกทั้งหมด 100% เนี่ยเราก็สามารถคัดแยกแล้วก็กลับไปรีไซเคิลได้เนี่ยมากกว่า 99% เดี๋ยวคนดูจะถามว่าอ้าวไหนบอกรีไซเคิลได้ไม่เห็นออกมาเป็นแผงโซลาร์เซลล์เลยตัวทุกอย่างที่เรารีไซเคิลณตอนนี้นะครับอย่างตัวผงซิลิคอนเนี่ยตอนนี้เราจะไปใช้ในอุตสาหกรรมอื่นๆเนื่องจากว่าประเทศที่ผลิตแผงโซลาร์เซลล์ตอนนี้ประเทศที่ผลิตมากที่สุดก็คือประเทศจีนประเทศจีนตอนนี้เขาจะใช้ซิลิคอนที่เป็นแบบเป็นเพียวซิลิคอนนะครับซิลิคอนที่เราได้ออกมาตรงนี้จะเป็นซิลิคอนที่อาจจะต้องนำไปสู่ขั้นตอนการ purify อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าผ่านการใช้งานแล้วผ่านการใช้งานมาแล้วเป็นเกรดรีไซเคิลใช่ไหมใช่ครับก็อาจจะต้องมีขั้นตอนหรือกระบวนการนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เราสามารถยืนยันได้เลยว่าตัวผงซิลิคอนหรือว่าโลหะต่างๆเนี่ยจะไม่ได้กลับเข้าไปสู่ในระบบของสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะกลับเข้าไปสู่กระบวนการทางโรงงานนะครับกระบวนการผลิตใหม่ไปอยู่ในอุตสาหกรรมใหม่นะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นโอเคซิลิคอนเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เกรดที่เขาเอาไปผลิตแผงโซลาร์เซลล์ใหม่ณตอนนี้แต่ก็เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นอยู่ดีไม่ได้เอาไปทิ้งใช่ไหมครับแต่อันอื่นๆอย่างเช่นอลูมิเนียมกระจกทองแดงถ้าจะเอาไปรีไซเคิลไปใช้จริงๆในโซลาร์เซลล์ใช้ได้ไหมพี่จริงๆทำได้ทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นอลูมิเนียมกระจกต่างๆพวกนี้แม้แต่ตัวซิลิคอนเองเนี่ยก็สามารถนำไปกลับไปเป็นโซลาร์เซลล์ใหม่ได้แต่เพียงแค่เราอาจจะต้องผ่านกระบวนการ purify มันนะครับจริงๆทุกอย่างเนี่ยกลับไปเป็นแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับก็อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าบริษัทผู้ผลิตถ้าเกิดว่ามีการเรียกย้อนคืนย้อนกลับมาแล้วก็เริ่มมามองวัตถุดิบที่มาจากตัวรีไซเคิลเนี่ยตรงนี้แผงโซลาร์เซลล์ก็จะครบลูป
ครับ นะครับก็คือตั้งแต่แผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้งานจนมารีไซเคิลแล้วก็กลับไปเป็นแผงโซลาร์เซลล์ใหม่ ในอนาคต นะ น่าจะมีแววที่เขาจะเริ่มหันมาใช้วัสดุรีไซเคิล แน่นอนครับ เพราะว่าต้องบอกว่าตัวซิลิคอนนะก็เราใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยทรัพยากรธรรมชาติก็ลดลงไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็หนีไม่พ้นเรื่องของการใช้วัสดุที่มาจากรีไซเคิล ครับ ในอนาคตก็เกิดขึ้นแน่นอนครับ ซึ่งหลักๆก็คือที่ประเทศจีนที่เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลก ใช่ นะ ใช่ครับ ผมเอาเป็นว่าน้องถูกคัดแยกออกมาแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับไปอยู่ในโซลาร์เซลล์ใหม่นะครับ ใช่ครับ ถ้าผู้ผลิตเนี่ยเขาเริ่มมองหาวัสดุรีไซเคิลนะครับก็เป็นไปได้เลย โอเคครับ และนั่นก็คือเรื่องราวของการรีไซเคิลแผงโซลาร์เซลล์นะครับน่าจะคลายข้อสงสัยคลายความกังวลให้กับหลายๆคน และก็เชื่อว่าน่าจะเป็นความรู้ใหม่ๆนะครับให้กับหลายๆคนด้วยนะครับรวมถึงตัวพี่ก้องเองด้วยนะครับผมถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับคุณมีวิธีการสนับสนุนช่องของเราช่องของพี่ก้องนะครับ4วิธีด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยน่ารักสุดง่ายสุดนะครับฝากกดหัวใจกันคนละดวงนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยว่าชอบมากหรือไม่ชอบก็ได้นะไม่ชอบตรงไหนอยากให้เราปรับปรุงพัฒนาตรงไหนก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับหรืออยากจะให้เราพาไปดูเรื่องราวอะไรนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับอย่างที่2นะครับอันนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ก้องกรีนกรีนกันไว้ด้วยนะครับให้ไปถึง 100,000 Subscriber ไวๆนะครับตอนนี้Facebook เรา 300,000 กว่า TikTok เรา 300,000 กว่านะครับขอ YouTube เนี่ยแหละฮะที่เป็นคอนเทนต์ที่เราดูได้คอนเทนต์แบบเต็มๆนะครับเป็นดูได้แบบจุใจเป็นคอนเทนต์แบบลองฟอร์มแบบนี้นะครับฝากให้กำลังใจทีมงานด้วยกันกดติดตามหน่อยนะครับเพราะว่าหลายๆคอนเทนต์ในช่องเราเนี่ยเรตติ้งดีมากนะครับโดยเฉพาะคอนเทนต์ Recycle Series หรือว่า Zero Waste เนี่ยนะครับหรือว่า Green Day เนี่ยไปถึง100,000 วิวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยกันกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับข้อที่3นะครับถ้าใครอยากจะช่วยสนับสนุนเลี้ยงกาแฟเลี้ยงค่าน้ำค่าขนมให้กับทีมงานก็สามารถที่จะกด Super Thanks ใน YouTube ได้เช่นกันนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าเลยนะครับและข้อที่4นะครับคุณสามารถสปอนเซอร์เราได้นะครับถ้าคุณอยากจะให้เราไปถ่ายทำเล่าเรื่องราวที่สนุกเข้าใจง่ายดีต่อสมองดีต่อใจแล้วก็ดีต่อโลกนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรและอีเมลอยู่ในแคปชั่นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะไปเล่าเรื่องของคุณนะครับเรื่องดีๆที่คุณทำจะได้มีคนเห็นมากขึ้นนะครับและก็เผยแพร่แรงบันดาลใจและก็ความรู้ด้วยนะครับโอเคก็ฝากช่วยกันซัพพอร์ตแล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายกดแชร์ด้วยอย่าลืมแชร์ไปดูคลิปต่อไปด้วยคลิปอื่นๆสนุกเหมือนกันมีความรู้เต็มเลยไปแล้วไปจริงๆแล้ว